เมื่อ 30 ปีที่แล้วการค้นพบโดยบังเอิญบนเทือกเขาแอลป์ที่ระดับความสูงกว่าหมื่นฟุตได้เปิดเผยความลับที่ถูกปกปิดมานานกว่า 5,000 ปีศพมัมมี่ที่ถูกน้ำแข็งรักษาสภาพไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปได้เปิดหน้าต่างบานใหม่สู่การศึกษาชีวิตมนุษย์ในยุคหินใหม่แต่เบื้องหลังการค้นพบนี้กลับซ่อนปริศนาการฆาตกรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเอาไว้เมื่อการตรวจพิสูจน์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่พบว่าชายผู้นี้ถูกสังหารอย่างเลือดเย็นนักสืบและนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันจึงพยายามไขคดีฆาตกรรมข้ามเวลานี้ร่วมกันติดตามชมได้ในเอิร์ธซี่มนุษย์น้ำแข็งผู้เปิดหน้าต่างสู่อดีตครับ 1. การพบศพที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 1991 บริเวณเทือกเขาเอิร์ธทานได้พบร่างของชายคนหนึ่งบริเวณพรมแดนระหว่างอิตาลีและออสเตรียร่างของชายคนนี้ถูกพบในสภาพที่แทบสมบูรณ์จมอยู่ในก้อนน้ำแข็งที่ระดับความสูงกว่า 10,000 ฟุตในตอนแรกทีมกู้ภัยเข้าใจว่าเป็นนักปีนเขาที่ประสบอุบัติเหตุแต่การตรวจสอบในเวลาต่อมากลับพบว่าศพนี้มีอายุย้อนไปถึงยุคก่อนการสร้างพีระมิดถึง 700 ปีน้ำแข็งและสภาพอากาศที่หนาวเย็นบนภูเขาได้ทำหน้าที่รักษาสภาพศพไว้อย่างดีเยี่ยมแตกต่างจากมัมมี่ทั่วไปที่ต้องผ่านกระบวนการรักษาสภาพด้วยการนำอวัยวะภายในออกและใส่สารต่างๆเพื่อคงสภาพทำให้มัมมี่แห่งเทือกเขาแอลป์นี้กลายเป็นมัมมี่ธรรมชาติที่เก่าแก่และสมบูรณ์ที่สุดที่เคยค้นพบในทวีปยุโรปการค้นพบครั้งนี้ไม่เพียงเผยให้เห็นร่างของชายผู้นี้เท่านั้นแต่ยังพบเครื่องแต่งกายและข้าวของเครื่องใช้มากมายทั้งเสื้อผ้าที่ทำจากหนังแพะและแกะรองเท้าที่บุด้วยหญ้าเพื่อกันความหนาวหมวกที่ทำจากหนังหมีกระเป๋าสะพายภาชนะทำจากเปลือกไม้เบิร์ชมีดธนูลูกธนูและขวานทองแดงทั้งหมดนี้ได้ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์เมืองโบซาโนประเทศอิตาลีในห้องควบคุมอุณหภูมิพิเศษที่จำลองสภาพแวดล้อมเหมือนบนฐานน้ำแข็งเพื่อรักษาสภาพของมัมมี่และหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่านี้เอาไว้ 2. ชีวิตของชายผู้ลึกลับจากการตรวจสอบกระดูกต้นขานักวิทยาศาสตร์พบว่าเอิร์ธซี่มีอายุราว 45 ปีในช่วงที่เขาเสียชีวิตซึ่งถือว่าเป็นผู้สูงอายุในยุคนั้นเมื่อเทียบกับอายุขัยเฉลี่ยของผู้คนที่อยู่ระหว่าง 20-28 ปีการมีชีวิตยืนยาวถึงเพียงนี้อาจบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมที่ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาร่วมกับการที่เขาเป็นเจ้าของขวานทองแดงซึ่งเป็นของมีค่าและหายากในยุคนั้นร่องรอยบนร่างกายของเขาเผยให้เห็นถึงชีวิตที่ไม่ธรรมดาบนผิวหนังของเอิร์ธซี่มีรอยสักถึง 61 แห่งแต่ละรอยสักอยู่เหนือข้อต่อที่มักเกิดจากการบาดเจ็บหรือเคล็ดขัดยอกนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นการรักษาแบบการแพทย์แผนโบราณนอกจากนี้การตรวจสอบยังพบว่าเขาป่วยด้วยโรคหลายชนิดทั้งแผลในกระเพาะอาหารที่เกิดจากเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรโรคหลอดเลือดแข็งตัวและโรคข้อเสื่อมจากอุปกรณ์ที่ติดตัวและร่องรอยการใช้งานบนเครื่องมือแสดงให้เห็นว่าเอิร์ธซี่เป็นนักล่าที่ชำนาญและถนัดมือขวาสังเกตได้จากร่องรอยการลับคมมีดและการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆเขาพกพาอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการพักแรมในป่าเป็นเวลาหลายสัปดาห์รวมถึงเชื้อเพลิงสำหรับก่อไฟซึ่งบ่งบอกว่าเขาคุ้นเคยกับการเดินทางไกลในพื้นที่สูงชีวิตของเอิร์ธซี่แสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของมนุษยชาติจากยุคหินใหม่เข้าสู่ยุคสำริดโดยเฉพาะขวานทองแดงของเขาที่ทำจากแร่ที่ขุดพบในแคว้นทัสคานีทางตอนใต้ของอิตาลีแสดงให้เห็นถึงเครือข่ายการค้าที่เชื่อมโยงผู้คนในยุคนั้นเข้าด้วยกันแม้จะอยู่ห่างไกลกันหลายร้อยกิโลเมตร 3. วันสุดท้ายของชีวิตการวิเคราะห์ละอองเกสรในระบบทางเดินอาหารของเอิร์ธซี่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถติดตามเส้นทางการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาได้อย่างละเอียดราว 33 ชั่วโมงก่อนเสียชีวิตเขาอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 8,200 ฟุตใกล้แนวต้นไม้ทางตอนใต้ของหุบเขาสนานทาวห่างจากจุดที่พบศพราว 19 ไมล์ 12 ชั่วโมงต่อมาเขาเดินลงมาอยู่ที่ระดับความสูงระหว่าง 3,200 ถึง 4,900 ฟุตในพื้นที่ป่าผลัดใบที่มีต้นฮอปฮอนบีมขึ้นอยู่มากจากนั้น 4-7 ชั่วโมงก่อนเสียชีวิตเขาปีนขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 5,900 ถึง 8,200 ฟุตในเขตป่าสนแคระและสนสปรูซก่อนจะมุ่งหน้าขึ้นสู่จุดที่พบศพที่ความสูงกว่า 10,000 ฟุตการตรวจสอบเนื้อเยื่อในกระเพาะอาหารพบว่าเอิร์ธซี่รับประทานอาหารมื้อใหญ่ไม่นานก่อนเสียชีวิตประกอบไปด้วยเนื้อละมั่งภูเขาเนื้อกวางแดงข้าวสาลีและมีร่องรอยของเฟิร์นที่อาจจะใช้ห่ออาหารแสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลานั้น
เขาอาจรู้สึกปลอดภัยพอที่จะหยุดพักและรับประทานอาหารแต่สิ่งที่น่าสนใจคือบนร่างกายของเขามีบาดแผลหลายแห่งโดยเฉพาะแผลลึกที่มือขวาระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ซึ่งเกิดขึ้นประมาณ3 วันก่อนเสียชีวิตลักษณะของแผลบ่งบอกว่าเป็นแผลจากการป้องกันตัวในการต่อสู้ไม่ใช่อุบัติเหตุจากการล่าสัตว์หรือการทำงานและเนื่องจากเป็นมือข้างที่ถนัดบาดแผลนี้จึงส่งผลกระทบอย่างมากต่อความสามารถในการใช้อาวุธป้องกันตัว 4. การไขคดีด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นับเป็นเวลากว่า10 ปีหลังการค้นพบและตอนนี้ภาพเอ็กซเรย์จะเผยความจริงที่น่าตกใจเอิร์ซี่ไม่ได้เสียชีวิตจากการหลงทางหรือสภาพอากาศหนาวเย็นแต่เขาถูกฆาตกรรมหลักฐานชิ้นสำคัญคือหัวลูกธนูหินขนาด 2.6 เซนติเมตรที่ฝังอยู่ในไหล่ซ้ายตำแหน่งที่ตรงเข้าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ซึ่งทำให้เขาเสียชีวิตภายในเวลาไม่เกิน20 นาทีการวิเคราะห์บาดแผลและมุมการยิงบ่งชี้ว่าคนร้ายน่าจะซุ่มโจมตีจากตำแหน่งที่ต่ำกว่าโดยอาจหมอบซ่อนตัวอยู่ระยะยิงไม่น่าจะเกิน30 เมตรเพราะเป็นระยะที่นักธนูที่ชำนาญสามารถโจมตีได้แม่นยำลูกธนูที่ใช้ถูกยิงด้วยความเร็วระหว่าง120 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมีแรงมากพอที่จะทะลุลึกเข้าสู่ร่างกายที่น่าสนใจคือในกระบอกธนูของเอิร์ซี่มีลูกธนู14 ดอกแต่ว่ามีเพียง2 ดอกที่พร้อมใช้งานและถูกผลิตโดยช่างคนละคนสังเกตได้จากลักษณะการพันขนนกดอกหนึ่งนั้นถูกทำโดยคนถนัดมือขวาอีกดอกถูกทำโดยคนถนัดมือซ้ายและมีความยาวเกินกว่าที่จะใส่ในกระบอกธนูของเอิร์ซี่ได้แสดงว่าเขาอาจไม่ได้เดินทางเพียงลำพังสิ่งที่น่าแปลกใจอีกประการคือทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดโดยเฉพาะขวานทองแดงยังอยู่กับศพอยู่ห่างออกไปเพียง2 เมตรและมีดของเขาก็ยังอยู่ใกล้มือขวาบ่งชี้ว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์แต่เป็นการสังหารที่มีเป้าหมายชัดเจนเพียงอย่างเดียวคือการเอาชีวิต 5. สิ่งที่เอิร์ซี่บอกเราเกี่ยวกับอดีตการค้นพบเอิร์ซี่ได้เปิดหน้าต่างบานสำคัญสู่การทำความเข้าใจกับสังคมมนุษย์ในยุคหินใหม่ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญผู้คนเริ่มรู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์แต่ยังคงพึ่งพาการล่าสัตว์และเก็บของป่าสังคมเริ่มมีการแบ่งชนชั้นผ่านการครอบครองสิ่งของมีค่าเช่นขวานทองแดงที่เอิร์ซี่มีซึ่งแสดงให้เห็นถึงระบบการค้าขายที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงระหว่างชุมชนที่อยู่ห่างไกลรอยสักบนร่างกายของเอิร์ซี่ก็ได้เปิดเผยถึงภูมิปัญญาทางการแพทย์ที่ก้าวหน้ากว่าที่เคยเข้าใจการสักที่ตำแหน่งเหนือข้อต่อที่มักเจ็บปวดอาจเป็นการบำบัดรักษาที่คล้ายกับการฝังเข็มในปัจจุบันนอกจากนี้การตรวจพบโรคต่างๆในร่างกายของเขาทั้งแผลในกระเพาะอาหารโรคหลอดเลือดแข็งและโรคข้อเสื่อมยังแสดงให้เห็นว่าโรคที่เราคิดว่าเป็นโรคของคนยุคปัจจุบันแท้จริงแล้วมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเครื่องแต่งกายและเครื่องมือที่พบกับศพสะท้อนให้เห็นถึงความชาญฉลาดในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมทั้งการเลือกใช้วัสดุการออกแบบเครื่องนุ่งห่มและการสร้างอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการอยู่รอดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในยุคนั้นมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการกับสภาพแวดล้อมได้อย่างดีเยี่ยมที่สำคัญที่สุดการเสียชีวิตของเอิร์ซี่นั้นได้เปิดเผยให้เห็นว่าความขัดแย้งและความรุนแรงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมนุษย์มาตั้งแต่ยุคโบราณแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงก็ยังเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับที่ยังคงเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าธรรมชาติของมนุษย์ในแง่นี้แทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยในช่วง 5,000 ปีที่ผ่านมา 6. มรดกที่ทิ้งไว้ให้โลกปัจจุบันการค้นพบเอิร์ซี่ได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับยุคหินใหม่อย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่มองว่าเป็นยุคที่ผู้คนไม่มีการจัดระเบียบทางสังคมที่ซับซ้อนแต่หลักฐานจากศพของเขาได้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในยุคนั้นมีระบบการค้าการแพทย์และโครงสร้างทางสังคมที่ก้าวหน้ากว่าที่เคยเข้าใจการศึกษาเอิร์ซี่ยังได้พัฒนาวิธีการทางนิติวิทยาศาสตร์และโบราณคดีแบบใหม่ๆในแง่การแพทย์การค้นพบโรคต่างๆในร่างกายของเอิร์ซี่ทำให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของโรคภัยไข้เจ็บที่ยังคงรบกวนมนุษย์จนถึงปัจจุบันที่สำคัญที่สุดแม้เทคโนโลยีและสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใดธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ทั้งการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดความขัดแย้งและการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงยังคงดำรงอยู่เช่นเดิมการอนุรักษ์และศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างเอิร์ซี่จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจรากเหง้าของมนุษยชาติและอาจช่วยให้เราหาทางออกที่ดีกว่าสำหรับปัญหาต่างๆที่ยังคงท้าทายสังคมมนุษย์จนถึงปัจจุบัน